หนึ่งในตัวอย่างของการนำสมการเชิงอนุพันธ์ไปใช้นะครับก็คือเรื่องของการปรับราคานะครับในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันจะมีการปรับราคาซึ่งขึ้นอยู่กับดีมานด์แล้วก็ซัพพลายนะครับทีนี้เราจะมาดูโมเดลของการปรับเปลี่ยนของราคาเบื้องต้นนะครับถ้า S คือ supply function นะครับ D คือ demand market equilibrium นะครับก็คือสมดุลของตลาดเนี่ยนะครับก็คือเป็นจุดที่ demand กับ supply เนี่ยมีค่าเท่ากันนะครับทีนี้ evan นะครับเขาก็เลยเสนอโมเดลของการปรับราคาขึ้นมานะครับเขาบอกว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงของราคาเมื่อเทียบกับเวลาเนี่ยนะครับจะแปรผันตรงกับ shortage นะครับ shortage ก็คือความขาดแคลนนั่นเองนะฮะถามว่าทำไมถึงเป็นความขาดแคลนก็คือว่าถ้า demand มากกว่า supply นะครับก็คือคนต้องการมากแต่ supply ไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นสภาวะแบบนี้ก็คือเป็นความขาดแคลนนั่นเองนะครับดังนั้นเขาบอกเอาไว้ว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงของราคาก็คือ dp by dt เนี่ยนะครับแปรผันตรงกับ shortage นะครับการแปรผันตรงก็คือว่ามันจะมีค่าคงที่ตัวหนึ่งนะครับที่เอาไปคูณอยู่กับ shortage เนี่ยนะครับแล้วเท่ากับ dp by dt นะครับทีนี้เราลองมาเช็คกันครับว่าสมการอันนี้มัน make sense ไหมนะฮะก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าโมเดลตรงนี้ทำไมถึง make sense นะครับก็คือเริ่มต้นดูที่เคสแรกก่อนนะครับถ้าเกิดว่า demand เท่ากับ supply นะครับถ้า demand เท่ากับ supply ไอ้เจ้าก้อนนี้ก็จะกลายเป็น0นั่นเองนะฮะทำให้เราได้ว่า dp by dt เนี่ยนะครับจะเท่ากับ0หรือก็คือว่าตัว p เนี่ยคงที่นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นไปตามที่เราเข้าใจนะครับก็คือว่าถ้าดีมานด์เท่ากับซัพพลายก็คือเป็นอีควิลิเบียมนะครับจุดที่อีควิลิเบียมก็คือจุดที่ราคาจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็อันดับที่2นะครับก็ถ้าเกิดว่าดีมานด์มากกว่าซัพพลายถ้าดีมานด์มากกว่าซัพพลายแสดงว่าก้อนนี้จะเป็นบวกนั่นเองนะฮะเพราะว่า D มันมากกว่า S เนาะดังนั้นก้อนนี้ก็เป็นบวกนะครับ K เป็นตัวเลขบวกดังนั้นถ้าก้อนนี้เป็นบวกหมายความว่า dp by dt เนี่ยนะครับมันจะต้องมากกว่า0ถ้าอนุพันธ์ของ p มันมากกว่า0เราก็เลยได้ว่า p มันเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือราคามันกำลังเพิ่มขึ้นนะครับก็ถามว่า make sense ไหมก็คือถ้า demand มากกว่า supply ก็คือคนต้องการเยอะแต่กำลังการผลิตมีไม่เพียงพอนะครับดังนั้นผู้ขายก็จะสามารถเพิ่มราคาขึ้นไปได้นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นก็กรณีนี้ก็ make sense อีกเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็กรณีสุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่า demand น้อยกว่า supply ถ้า demand น้อยกว่า supply นะครับก็คือ dp by dt เนี่ยจะติดลบนะครับซึ่งถ้าติดลบความหมายของมันก็คือราคาจะลดลงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ make sense อีกเหมือนกันนะครับว่าถ้าของมันล้นตลาดนะครับราคาของสินค้าเนี่ยก็จะตกลงนะครับเนาะเพราะฉะนั้นโมเดลอันนี้ก็เป็นโมเดลอย่างง่ายที่ก็สามารถจำลองสถานการณ์ของการปรับเปลี่ยนของราคาได้นะครับก็เรามาดูตัวอย่างนะครับเขาบอกว่าผู้จัดการฝ่ายขายของผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับได้กำหนดราคาเริ่มต้นเท่ากับ$5ต่อหน่วยและได้คาดการณ์เอาไว้ว่าอีกทีเดือนข้างหน้าเนี่ยราคาต่อหน่วยเนี่ยนะครับจะเปลี่ยนไป2%ของ D ลบ S นะครับซึ่ง D ลบ S อันนี้อย่างที่คุยกันนะครับก็คือเป็นภาวะขาดแคลนนะครับแล้วก็ฟังก์ชัน D ฟังก์ชัน S ก็คืออุปสงค์อุปทานนะครับซึ่งกำหนดให้นิยามตามนี้นะครับ P อันนี้ก็คือเป็นราคานะครับจะมีค่าอยู่ระหว่าง0ถึง9นะข้อแรกเขาถามหาว่าจงหาฟังก์ชัน P นะครับว่าฟังก์ชัน P หน้าตาเป็นยังไงนะก็จากโมเดลนะครับเราจะได้ว่า dp by dt เนี่ยนะครับจะเท่ากับ k คูณอยู่กับ d ลบ s ทีนี้เราเริ่มแทนค่านะครับก็ dp by dt k ของเราเขาบอกว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไป 2% ของ d ลบ s นะครับดังนั้นอันนี้ k ของเราก็เท่ากับ 0.02 d ลบ s d ของเราก็คือเป็น50ลบ p ลบกับ s ซึ่งก็คือเป็น23ลบกับ 2p นะครับแล้วก็ทำการ simplify เจ้าตัวนี้นะครับก็จะได้ออกมาเป็น 0.02 คูณอยู่กับ27ลบกับ 3p ดึง3ตัวร่วมออกมานะครับก็จะได้เป็น 0.06 คูณอยู่กับ9ลบ p นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยได้ว่า dp by dt เนี่ยนะครับจะเท่ากับ 0.06 คูณอยู่กับ9ลบ p ก็
เริ่มทำการแก้สมการเชิงอนุพันธ์นะครับก็กอง p เอาไว้ด้วยกันนะครับแล้วก็เอาตัว t ไปไว้ด้วยกันดังนั้นผมก็ทำการไขว้มานะครับก็จะกลายเป็น1ส่วนด้วย9ลบ p dp เท่ากับ 0.06 dt นะครับถึงตรงนี้มันยังมี dp กับ dt อยู่นะครับผมอยากเอาตัว d ออกไปก็ทำการอินทิเกรตทั้ง2ข้างนะครับอันนี้ผมก็ขออนุญาตอินทิเกรตเร็วๆนะครับอินทิเกรตตัวตรงนี้ก็จะได้กลายเป็นลบของล็อกของ absolute 9ลบ p นะครับเท่ากับ 0.06 t แล้วก็บวกกับ c นะครับก็ทำการเอาลบไปคูณทางด้านขวานะครับก็จะกลายเป็นล็อกของ9ลบ p เท่ากับลบ 0.06 t ลบ c นะครับถอดล็อกออกนะครับก็จะได้เป็น9ลบ p เท่ากับ e ยกกำลังลบ 0.06 t ลบ c นะครับแล้วก็ถอดค่าสมบูรณ์ออกนะครับเขาบอกว่า p เนี่ยมันจะมีค่าอยู่ระหว่าง0กับ9นะครับดังนั้น p มันน้อยกว่า9แน่ๆนะครับก็อธิบายนิดนึงนะครับบอกว่าเนื่องจากว่า p เนี่ยมันน้อยกว่า9แน่ๆดังนั้นเราสามารถถอดค่าสมบูรณ์ออกไปได้เลยก็จะได้กลายเป็น9ลบ p เนี่ยจะเท่ากับ e ยกกำลังลบ 0.06 t คูณอยู่กับ e ยกกำลังลบ c ผมขอเปลี่ยนตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะครับก็ผมจะใช้ a แทน e ยกกำลังลบ c นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยได้ออกมากลายเป็น e ยกกำลังลบ 0.06 t คูณอยู่กับตัว a นะครับซึ่งตัว a อันนี้เนี่ยก็คือ e ยกกำลังลบ c นั่นเองนะครับเพราะว่า e เป็นค่าคงที่เนาะ c ก็เป็นค่าคงที่ดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลทั้งก้อนตรงนี้ก็คือเป็นค่าคงที่ตัวหนึ่งนะครับผมก็เลยตั้งชื่อใหม่ขึ้นมาเป็นตัว a นะครับดังนั้นเราก็เลยได้ว่า p เนี่ยจะเท่ากับ9ลบกับ e ยกกำลังลบ 0.06 t คูณอยู่กับ a นะครับแบบนี้นะครับทีนี้เราก็ต้องมาหาว่าไอ้เจ้าตัว a ตัวนี้คืออะไรนะครับโจทย์เขาให้มาอันนี้อีกนิดนึงครับเขาบอกว่าราคาเริ่มต้นเนี่ยเท่ากับ$5ต่อหน่วยคำว่าเริ่มต้นก็คือณจังหวะเวลาแรกนะครับก็คือณทีเท่ากับ0นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เขียนอธิบายนิดนึงนะครับว่าเนื่องจากว่า p ที่0เนี่ยมีค่าเท่ากับ5นะครับดังนั้นเราก็เลยได้ว่า5จะเท่ากับ9ลบ a คูณอยู่กับ e ยกกำลังลบ 0.06 คูณอยู่กับ0นะครับเพราะฉะนั้นก็ทำการคิดคำนวณออกมานะครับก็จะเท่ากับ9ลบกับ a e ยกกำลัง0ได้1นะฮะเพราะฉะนั้น a ของเราก็จะเท่ากับ9ลบ5ซึ่งก็คือ4นั่นเองนะครับดังนั้นฟังก์ชัน pt ก็จะเท่ากับ9ลบกับ4คูณอยู่กับ e ยกกำลังลบ 0.06 t นะครับอันนี้ก็ได้ฟังก์ชัน p ออกมาเรียบร้อยนะครับถัดมานะครับข้อ2เขาบอกว่าให้หารายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์เมื่อเวลาผ่านไป6เดือนนะครับว่ารายได้เนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับในการหารายได้เนี่ยนะครับรายได้ก็คือราคาคูณกับจำนวนของสินค้านะครับเพราะฉะนั้นข้อ2นะครับเราหารายได้นะครับรายได้เท่ากับราคาคูณอยู่กับปริมาณของสินค้าปริมาณของสินค้าก็คือตัวดีมานด์นั่นเองนะครับว่าดีมานด์ต้องการเท่าไหร่นะฮะก็คูณอยู่กับ dp นะครับแต่ทีนี้ครับว่าไอ้เจ้าตัว dp ตรงนี้เนี่ยหน่วยของเขานะครับเป็น 1,000 ชิ้นนะครับดังนั้นเราก็ต้องคูณด้วย 1,000 เข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็มาหาก่อนครับว่าราคาที่6เดือนประมาณเท่าไหร่แล้วก็ดีมานด์ที่6เดือนเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับก็เรามาหา p ที่6ก่อนนะครับก็คือ9ลบ4คูณอยู่กับ e ยกกำลังลบ 0.06 คูณอยู่กับ6นะครับซึ่งกดเครื่องคิดเลขออกมาอันนี้ก็จะมีค่าประมาณออกมาเป็น 6.21 นะครับซึ่งดีมานด์ของ 6.21 ก็จะเท่ากับ50ลบ 6.21 นะครับอันนี้ก็จะประมาณออกมาเป็น 43.79 นะครับดังนั้นรายได้ของเดือนที่6นะครับก็จะเท่ากับ 6.21 คูณอยู่กับ 43.79 แล้วก็คูณอยู่กับ 1,000 นะครับซึ่งอันนี้ก็มีค่าประมาณเป็น 271,936 ดอลลาร์นะครับต่อมาข้อที่3นะครับเขาให้หาว่า
ราคาของสินค้าที่ PE นะครับซึ่งก็คือที่จุดที่ตลาดมีดุลยภาพก็คือ Demand กับ Supply มีค่าเท่ากันนะครับแล้วก็จงแสดงว่าลิมิตของฟังก์ชัน PT เนี่ยนะครับเมื่อ t เข้าใกล้ infinity จะปรับตัวเข้าสู่จุดสมดุลนะครับก็คือปรับตัวเข้าสู่ราคาที่สมดุลนะครับทีนี้เราก็มาลองแก้สมการกันนะครับว่าถ้าจับให้ Demand เท่ากับ Supply จะเป็นยังไงถ้า Demand เท่ากับ Supply ก็จะได้เป็น50ลบ p เท่ากับ23บวกกับ 2p นะครับดังนั้นผมเอา p ไปไว้ด้านขวานะครับก็จะได้กลายเป็น 3p เท่ากับ27หรือ p ก็คือเท่ากับ9นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ราคาที่จุดสมดุลแล้วนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราลองหาลิมิตของ pt กันนะครับเมื่อ t เข้าใกล้ infinity อันนี้เป็นบูลเลตแรกอันนี้เป็นบูลเลตที่2ก็มาหาลิมิตของ pt เมื่อ t เข้าใกล้ infinity นะครับซึ่ง pt ของเราก็คือ9ลบ4คูณอยู่กับ e ยกกำลังลบ 0.06t เมื่อ t เข้าใกล้ infinity นะครับลิมิตของ9ได้9นะครับลิมิตของ4ก็4ตรงนี้เป็นค่าคงที่ก็ค้างเอาไว้นะครับแต่ว่าลิมิตของไอ้เจ้าตัวข้างในตรงนี้ t ของเราเข้าใกล้ infinity แต่ตรงนี้มันติดลบอยู่นะครับดังนั้นก้อนนี้มันจะลู่เข้าสู่0นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็น9ลบกับ4คูณอยู่กับ0นะครับซึ่งก็คือ9นั่นเองนะฮะก็เราจะเห็นได้ว่าสุดท้ายสุดแล้วเนี่ยนะครับเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยราคาของสินค้าเนี่ยนะครับมันจะปรับตัวเข้าสู่จุดที่สมดุลเองนะครับซึ่งถ้าเราลองวาดกราฟนะครับกราฟของไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยนะฮะมันก็สามารถวาดออกมาได้เป็นลักษณะแบบนี้ก็คือเริ่มต้นที่$5นะครับแล้วก็มันจะไปสูงสุดที่9นะครับเพราะฉะนั้นที่จุดตรงนี้ก็คือจุดราคาที่สมดุลนะครับมันก็จะค่อยๆเพิ่มลูกเข้า9ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นการปรับตัวของราคานะครับอันนี้ก็คือเป็นแกนของเวลากับแกนของราคานะครับ